มอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนทุกอย่างของ Harley-Davidson Knucklehead ปี 1939 Harley ได้เปิดตัว V-Twin OHV รุ่นแรกที่พลังแรงกว่าเดิมเสียงหนักแน่นขึ้นและรูปลักษณ์ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ชื่อ Knucklehead ก็มาจากฝาครอบวาล์วนั่นเองและเสียงโปเตโต้อันเป็นเอกลักษณ์นี่คือเสียงที่ทำให้ฮาร์เลย์โด่งดังไปทั่วโลกเสียงเดินเบาที่ไม่เหมือนใครเกิดจากจังหวะจุดระเบิดไม่เท่ากันของเครื่อง V-Twin 45 องศาและเสียงนี่แหละครับถึงกลายเป็นลายเซ็นของ Harley-Davidson